แตงบอกมือหน่อยบอกมือให้กล้องหน่อยวันนี้พี่แตงมาเที่ยวเหรอใช่มาเที่ยวอะไรเหรออันนี้เรียกว่าอะไรดีใจไหมดีใจไหมอันจะทำน้องอย่าทำน้องนอนเลยนอนเลยนอนลงเลย